มื้อกินมื้อลิ้นเต็มที่หนาวแล้วเด้ยอมแพ้แล้วท่านฮอนจุนเด็ดลูก 좀 이따 말라? จากน้อยมันหักแห้งเอง 이따가 물 따뜻하면 우리 들어갈까? 좀 이따가 들어가요. 지금은 추워요. 난 북극에서도 살 수도 있고 배 앞에서도 살 수도 있어. 지만 빈 꼼, 물에서도 살 대과 록 nữa 물에서는 살 수 있지만 난 생존할 수 있어. 생명 맞거든. เพื่อนว่าเพื่อนเป็นกลมมาแต่ขั้วโลกเหนือบนหนาวครับกินขนมอันนี้2 คนมันคนละกับแล้ว 응? 술 먹으면서 가면 나술 먹을래. ขนมมันจะเค็มๆนะแต่มันบ่อมน้ำมันนะบ่อมน้ำมันแทบมักกินชีสเกต 오 마이 갓. ซ้ำกับรถใหญ่คันหนึงสกีคันหนึงราคาซื้อสกีคันหนึงซื้อรถใหญ่ได้คันหนึง 멀리 가는 거 아니야 저거? ราคาเดียวกับรถใหญ่มันก็มีหลายราคาครับ 아 저기요. กิจกรรมวันหยุดแต่ละครอบครัวบ่คือกันเป็นจักรสกีจางขี่เอาเงินให้กระเจ้าแล้วกระเจ้าพาขี่เปิดเพลงดังตุ้มๆดิตุนมันฮ้อนมาทะเลลาวอันแคมมาตังสินะต้องมีอันกลางทั้งเทิงนำให้ลมมันล่วงมันจึงอันบ่ฮ้อนหาห่มแบบนี้ให้ลมล่วงทะเลมันบ่แม่นอันนั้นไปตั้งแคมเอาแคมมาตั้งมาฮ้อนนั่งบ่ได้โดนเนาะดิโดนประตูน 이거 뭐냐? 나 다 뭐야 엄마? 나 다 뭐야? เอาลูกที่เอาอย่างออกใหม่แบบ 맛있겠다. 이따 오후 점심쯤에 먹고. 먹자. 나 먹을 건데. เนี่ย 지금 오전이잖아. 오전. 오전 11시. 뭐? 오후 12시 되면 먹자. 엄마 나 이거 찾아보고 가야지. จักน้อยกินนะลูกหาแต่กินขนมอิ่มขนมนี่หมดกล่องหนึงน้ำนี่คือหมดตุกหนึงเลยนี่จะเป็นน้ำมันมะเกียงเขาจะเอามาเฮ็ดซามะเกียงนี่บ่เป็นมะเกียงแบบกินเลยมันเป็นมะเกียงเอามาเฮ็ดน้ำซาโดยเฉพาะโมจ้ะหมวกลูกเด้ชิ้นบันตัวชิ้นเนาะก็เด้อันจ้าสักชิ้นเนาะใส่ได้อยู่บ่เกือบกินบักใหญ่ๆใส่เกือบเบอร์เดียวกับแม่แล้วหมดเลยค่ะจิมาบอกว่าผู้ต้องไปไกลหลายไปพุ่นละลงบัดนี้เลยชัวร์สิขึ้นได้บ้านหนึง